ใครบ้างไม่ชอบกินไก่ทอดและนี่คือร้านไก่ทอด J&G Fried Chicken ที่ไต้หวันเขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกเยอะแบบนี้เลยทุกคนไก่ทอดชิ้นใหญ่แบบนี้เลยร้านนี้เขาทอดกันร้อนๆทำกันสดๆเลยจ้าส่วนวันนี้โอ๊กสั่งเป็นเมนูไก่ป๊อปทุกคนบอกเลยหอมมากโอ๊กก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่1 ชิ้นก็คือใหญ่อยู่นะทุกคนแล้วก็โรยผงมานะรสชาติมีความเค็มๆหวานๆนะจริงๆเขามีหลายเมนูน่าลองนะทุกคนแต่วันนี้โอ๊กอิ่มไม่ไหวแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครนะครับอยากมากินร้านนี้นะครับมาได้ที่ย่านซีเหมินติงที่ไต้หวันเลยนะครับ